สูตรการทำบาร์บีคิวมาอีกแล้วค่ะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำบาร์บีคิวพร้อมกับแจกสูตรน้ำซอสบาร์บีคิวกันค่ะบอกเลยค่ะว่าสูตรนี้น้ำซอสบาร์บีคิวมีความหอมมากเลยค่ะอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์ค่ะทีนี้เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะในส่วนของเนื้อที่เราจะใช้เป็นพวกเนื้อวัวเนื้อหมูหรือไก่ก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยค่ะวันนี้เราจะใช้เนื้อหมู1กิโลกรัมนะคะนำมาหั่นลักษณะเป็นก้อนพอคำค่ะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆอย่าหั่นบางจนเกินไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเสียบไม้กันค่ะต้องมีพื้นที่ให้เสียบไม้ด้วยนะคะแล้ววันนี้เราก็จะใช้อกไก่1กิโลกรัมด้วยค่ะเพื่อนๆนำเนื้ออกไก่มาแล่ในส่วนของหนังออกเลยนะคะเราจะไม่ใช้หนังไก่ค่ะเพราะตอนที่เรานำไปเสียบไม้ย่างเนี่ยในส่วนของหนังไก่มันจะห้อยลุ่งลิ่งมันจะไม่สวยค่ะอีกอย่างลูกค้าส่วนใหญ่ก็ไม่ชอบกินหนังไก่ด้วยค่ะฉะนั้นตัดทิ้งเลยดีกว่าค่ะแล้วก็หั่นเป็นลักษณะเป็นเส้นแบบนี้ก่อนนะคะแล้วก็หั่นตามขวางเป็นลักษณะเป็นก้อนๆเป็นชิ้นพอคำค่ะเราจะแยกกะละมังกันไปเลยนะคะตอนเสียบเราก็จะเสียบแบ่งประเภทเป็นหมูและเป็นไก่ค่ะราคาแตกต่างกันนะคะเพื่อนๆต้องเสียบแยกกันด้วยนะคะอย่างละ1กิโลกรัมเราก็จะใส่เกลือครึ่งช้อนชาค่ะน้ำตาลทราย1ช้อนชาปรุงเหมือนกันทั้ง2กะละมังเลยนะคะกะละมังละ1กิโลกรัมค่ะใส่พริกไทยป่นลงไป1ช้อนชาค่ะตามด้วยผงปรุงรส1ช้อนชาเหมือนกันค่ะและเพื่อความสะดวกนะคะเราจะใส่ผงกระเทียมครึ่งช้อนชาค่ะแต่ในส่วนนี้เพื่อนๆจะใช้เป็นกระเทียมสดก็ได้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ1ช้อนโต๊ะส่วนตัวนี้จะเป็นซอสหมักนุ่มสูตรพริกไทยดำค่ะเหมาะสำหรับการหมักเนื้อสัตว์สำหรับปิ้งย่างโดยเฉพาะเลยค่ะแต่มันจะเป็นซอสหมักนุ่มสูตรเร่งด่วนนะคะเหมาะสำหรับการที่เราหมักแล้วก็ปิ้งย่างได้เลยค่ะไม่ต้องใช้เวลาในการหมักนานๆแต่เตือนนิดนึงนะคะซอสตัวนี้มันจะหมักนานไม่ได้ค่ะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อมันจะเละค่ะหลังจากที่เราใส่เครื่องปรุงครบแล้วนะคะก็จะตามด้วยเนยละลาย1ช้อนโต๊ะค่ะและคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะซอสตัวนี้ใช้เวลาหมักเพียงประมาณ 15-20 นาทีนะคะก็พร้อมย่างได้แล้วค่ะในการที่เราใช้ส่วนผสมในการหมักเราใช้ปริมาณน้อยๆก็พอนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเมื่อเราย่างเสร็จแล้วเราต้องมาทาซอสบาร์บีคิวซึ่งมีรสชาติในตัวอยู่แล้วค่ะอย่าปรุงเข้มเกินไปนะคะและนี่ก็เป็นผักที่เราจะใช้ค่ะก็จะมีพริกชี้ฟ้าแดงหอมใหญ่แล้วก็พริกหนุ่มค่ะหั่นลักษณะเป็นชิ้นนะคะพร้อมที่จะเสียบไม้ค่ะสำหรับพริกหนุ่มเอาไส้ออกบ้างก็ดีนะคะเพราะว่ามันมีความเผ็ดมากค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยในการทำบาร์บีคิวก็คือสับปะรดค่ะนำสับปะรดมาหั่นเป็นลักษณะเป็นชิ้นเราจะไว้เสียบที่โคนไม้นะคะหลังจากที่เราเตรียมผักไว้แล้วนะคะทีนี้เราไปทำซอสบาร์บีคิวกันค่ะเราจะใช้ซอสมะเขือเทศ500กรัมค่ะตามด้วยซอสพริก500กรัมเหมือนกันค่ะซอสหอยนางรม150กรัมตามด้วยผงปรุงรสรสหมู1ช้อนโต๊ะค่ะพริกปาปริก้า1ช้อนโต๊ะเกลือป่น1ช้อนชาแล้วก็พริกไทยป่น1ช้อนโต๊ะเลยค่ะน้ำตาลทราย3ช้อนโต๊ะทีนี้เราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะใช้ไฟกลางในการเคี่ยวนะคะเคี่ยวให้น้ำซอสบาร์บีคิวของเราเดือดค่ะเกือบลืมค่ะสิ่งสำคัญที่เพิ่มความหอมก็คือออริกาโน่ค่ะใส่ลงไปเพิ่มเติม2ช้อนโต๊ะนะคะออริกาโน่จะทำให้บาร์บีคิวเรามีความหอมมากเลยค่ะเมื่อเราเคี่ยวน้ำซอสให้เดือดจะทำให้น้ำซอสเราเก็บได้นานค่ะแต่ก็ควรเก็บน้ำซอสบาร์บีคิวไว้ในตู้เย็นนะคะเก็บแช่ในช่องเย็นธรรมดาค่ะทีนี้เรามาเสียบบาร์บีคิวกันค่ะเราจะใช้ไม้แหลม9นิ้วนะคะ
นำไปแช่น้ำทิ้งไว้ให้ไม้มันอมน้ำค่ะถ้าเราไม่ทำแบบนี้เมื่อเรานำไม้เสียบแห้งๆไปเสียบเนื้อหมูมันจะทำให้ดึงความชื้นจากเนื้อหมูมาที่ไม้ค่ะและที่อยากจะแนะนำนะคะอันดับแรกที่เราจะต้องเสียบลงไปก็คือสับปะรดค่ะและเราจะคั่นด้วยพริกนะคะหรือว่าจะเป็นหัวหอมใหญ่ก็ได้ค่ะอย่าให้เนื้อหมูสัมผัสโดยตรงกับสับปะรดนะคะไม่อย่างนั้นบาร์บีคิวเราก็จะเละได้ค่ะเพราะเนื้อหมูโดนสับปะรดแล้วแป๊บเดียวก็จะเปื่อยยุ่ยแล้วค่ะหลังจากนั้นเราก็จับสลับกันไปค่ะหัวหอมใหญ่เนื้อหมูหรือว่าพริกชี้ฟ้าสลับกันไปแล้วก็ปลายสุดของไม้เราจะเสียบด้วยมะเขือเทศค่ะสมัยนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะทำขายนะคะแนะนำขายไม้ละ35 บาท3ไม้100ค่ะเพราะว่าตอนนี้ต้นทุนทุกอย่างขึ้นราคาค่ะสมัยก่อนเราเคยขายไม้ละ25 บาทต้นทุนแรกๆก็ไม่เยอะค่ะประมาณ10 กว่าบาทขายไม้ละ25 บาทมันก็อยู่ได้ค่ะแต่เป็นตอนนี้ต้องอัพราคาขึ้นแล้วค่ะการขายบาร์บีคิวก็ถือเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ขายดีนะคะแต่ว่าถ้าเรามีทางเลือกให้ลูกค้าทั้งเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาหรือว่าเนื้อวัวลูกค้าก็จะชอบค่ะสำหรับชิ้นส่วนของเนื้อหมูที่จะแนะนำนะคะแนะนำเป็นหัวไหล่หมูค่ะเพราะว่าราคาต้นทุนจะถูกหน่อยค่ะแต่ว่าเราจะได้ซอสหมักมาช่วยทำให้เนื้อหมูนุ่มแล้วก็ไม่เหนียวด้วยค่ะซอสหมักหมูนุ่มรสกระเทียมที่แนะนำเมื่อสักครู่ค่ะใส่ลงไปเพียงเล็กน้อยค่ะเพียงแค่1 ช้อนโต๊ะก็สามารถทำให้เนื้อหมูนุ่มแล้วค่ะเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อเนื้อหมูในส่วนของคอหมูย่างหรือว่าคอหมูที่ว่ามีชิ้นส่วนราคาแพงแบบนั้นเราขายก็จะไม่ได้กำไรค่ะเนื้อไก่หรือว่าเนื้อหมู1 กิโลกรัมเราจะเสียบไม้ได้16 ไม้ค่ะวันนี้เราใช้ทั้งหมูและไก่นะคะรวมเป็น2 กิโลกรัมก็จะได้ประมาณ32 ไม้เลยค่ะทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการย่างกันค่ะควรจะย่างเนื้อให้สุกก่อนนะคะค่อยทาซอสบาร์บีคิวค่ะย่างให้ไม้บาร์บีคิวมีรูปทรงสวยก่อนค่ะค่อยทาซอสบาร์บีคิวนะคะย่างให้หมูมันรัดตัวประมาณนี้ค่ะพอเป็นรูปทรงสวยแล้วเมื่อเราทาซอสลงไปมันก็จะดูไม่เละเทะค่ะและอีกอย่างที่อยากจะแนะนำนะคะอย่าย่างบาร์บีคิวด้วยไฟอ่อนจนเกินไปค่ะเพราะว่ามันจะทำให้บาร์บีคิวเราแห้งค่ะพยายามย่างด้วยไฟกลางค่อนแรงนะคะแต่ก็ต้องควบคุมไฟให้ดีค่ะอย่าใช้ไฟแรงจนเกินไปไม่อย่างนั้นข้างนอกจะไหม้แล้วก็ข้างในไม่สุกได้ค่ะ
หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะกับคลิปนี้แล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันนะคะ